ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเรือประจันบานบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่สุดบนช่อง Big MCTH ที่เกิดมาจากโปรเจกต์ส่งอาจารย์ตอนผมยังเป็นนักศึกษาในมหาลัยเรื่องราวความเป็นมาและสเปคเรือลำนี้จะเป็นยังไงมารับฟังกันนะครับสวัสดีครับผม Big MCTH นะครับและในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรือ Aquarius เรือประจันบานบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่สุดในช่องของผมก่อนที่เรือลำนี้จะถูกสร้างขึ้นมาในโลกของ Minecraft และทำให้ช่องมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักผ่านเรือลำนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 และตอนที่ผมเป็นนักศึกษาชั้นปี 3 เทอม 2 ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นักศึกษาทุกคนในคณะสาขาของผมเนี่ยจะต้องค้นหาตัวเองว่าถนัดอะไรมากที่สุดก็คือเหมือนเป็นการแบบทำโปรเจกต์ทดลองตัวเองตลอดทั้ง1เทอมก่อนที่จะไปเจอสนามจริงในตอนปี 4 โดยอาจารย์ของผมเนี่ยบอกกับนักศึกษาทุกคนว่าไหนลองว่ามาซิว่าเทอมนี้ทุกคนอยากจะทำอะไรบ้างเป็นพิเศษไหมไหนลองนำเสนอให้อาจารย์ฟังหน่อยผมก็เลยบอกกับอาจารย์ไปว่าผมอยากทำเรือใน Minecraft ครับอาจารย์ก็ตอบกลับมาว่าเฮ้ยเอาเลยน่าสนใจแต่ขออย่างเดียวไหนๆเราก็ทำละเอาแบบมาสเตอร์พีซเลยนะเอาแบบที่ไม่เคยสร้างมาก่อนในชีวิตในหัวตอนนั้นผมก็เลยแบบอะไรที่ไม่เคยสร้างมาก่อนงั้นก็ต้องเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินแต่ถ้าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเฉยๆมันก็คงธรรมดาไปมันจะต้องมีลูกเล่นอะไรมาใส่เพื่อให้มันอลังการขึ้นงั้นผมจะเอาเรือประจันบานมาผสมด้วยแต่มันก็ยังธรรมดาเกินไปมันก็แค่เป็นเรือประจันบานบรรทุกเครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่2ของญี่ปุ่นมันยังขาดความเป็นสมัยใหม่และความสวยงามภายในเรืองั้นผมจะเอาความหรูหราจากเรือโดสมุทรมาใส่เพิ่มด้วยคอนเซปต์ทั้ง3รวมกันเลยกลายเป็นที่มาของเรือที่ชื่อว่า Aquarius ตั้งตามราศีกุมที่ผมเกิดโดยดีไซน์เรือได้ต้นแบบมาจากภาพวาดเรือ USS อเมริกา CVX 100 จากใน DeviantArt ผมจะลองดัดแปลงในรูปแบบของตัวเองจนได้แบบร่างออกมาเป็นแบบนี้แล้วพอผมได้แบบร่างผมก็เอาไปสร้างในเกมวางความยาววางโครงลำตัวเรืออะไรให้แน่นอนว่ามันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะแล้วก็แน่นอนครับว่าหัวใจของเรือทุกลำก็คือเครื่องยนต์แต่เรือใหญ่ระดับนี้พลังงานนิวเคลียร์ก็อาจจะไม่เพียงพอผมก็เลยหยิบเครื่องยนต์เวฟโมชั่นจากในอนิเมะ Space Battleship Yamato มาใส่ถึง2เครื่องยนต์เลยจากนั้นผมก็สร้างโซนห้องพักที่สูงถึง4ชั้นสร้างโรงอาหารสร้างห้องล็อบบี้เรือสร้างห้องส่วนกลางของเรือที่เอาไว้พักผ่อนอารมณ์เหมือนอยู่ในห้างเลยแล้วก็สร้างโรงเก็บเครื่องบินถัดขึ้นไปบนสุดก็จะเป็นสะพานเรือพร้อมกับป้อมปืนทั้ง8ป้อมและดาดฟ้าบินพอมาลงมือสร้างจริงๆใน Minecraft เนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากแบบร่างเดิมไปบางจุดนิดหน่อยแต่ในที่สุดก็ออกมาเป็นเรือ Aquarius เรือประจันบานบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่สุดในช่องของผมซึ่งได้เปิดตัวครั้งแรกเป็นแอนิเมชัน Minecraft เมื่อเดือนเมษายนปี 2020 ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรือลำนี้ได้มอบเกรด A ให้ผมในวิชานั้นด้วยซึ่งไม่เสียแรงเลยที่ผมลงทุนทั้งแรงกายแรงใจในการสร้างเรือลำนี้พร้อมกับทำแอนิเมชันตัวเรือเองจนอาจารย์ก็บอกว่านี่แหละคือมาสเตอร์พีซของจริงมาดูสเปคเลยกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเรือลำนี้ผมสร้างในสเกลความใหญ่ 1.8 ต่อ 1ซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะใหญ่กว่าสเกลใน Minecraft ไป 1.8 เท่าเริ่มที่ความยาวของเรืออยู่ที่ 1,080 บล็อกความกว้างของลำตัวเรืออยู่ที่ 343 บล็อกแต่ถ้านับรวมดาดฟ้าบินทั้งหมดก็จะกว้างถึง 407 บล็อกและตัวเรือกินน้ำลึกอยู่ที่ 20 บล็อกในด้านน้ำหนักของเรืออยู่ที่ประมาณ 275,000 ตันและอยู่ที่ 300,000 ตันถ้าโหลดสูงสุดทั้งอาวุธและบรรทุกเครื่องบินความเร็วสูงสุดของเรือด้วยเจ็ตขับเคลื่อนหลัก4ตัวและเจ็ตขับเคลื่อนสำรอง4ตัวรวมกันอยู่ที่40น็อตหรือ74กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะเวลาที่ผ่านมาเรือ Aquarius ได้รับการอัปเกรดมาแล้วถึง2ครั้งนี่คือหน้าตาในตอนแรกและนี่คือหน้าตาในปัจจุบันครับเอาละครับมาดูอุปกรณ์ที่ติดตั้งบนเรือลำนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่อำนวยความสะดวกในด้านการรบของเรือลำนี้นะครับผมอันดับแรกเลยเรดาร์ตรวจการ3มิติ2ตัวที่สามารถระบุตำแหน่งเป้าหมายได้ทั้งระยะทางทิศทางและก็ความสูงอันต่อมาก็คือเรดาร์ตรวจการรอบลำเรือแบบ2มิติทำหน้าที่ตรวจจับเป้าหมายพื้นผิวน้ำและเป้าหมายในอากาศระยะใกล้ถึงปานกลางอันต่อมาก็คือเรดาร์ตรวจจับระยะไกล AN Spy 6มีอยู่4จุดบนสะพานเรือนะครับทำหน้าที่ตรวจจับและป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธได้พร้อมกันอันต่อมาก็คือเรดาร์ต่อต้านโดรนทำหน้าที่ตรวจจับและติดตามอากาศยานและคนขับขนาดเล็กรวมถึงส่งสัญญาณรบกวนหรือทำลายโดรนที่กำลังเข้าใกล้เรือมีลิฟต์ขนส่งเครื่องบินกลางลำตัวเรือ6ตัวด้านกลับซ้ายและกลับขวาจะเป็นลิฟต์ขนาดใหญ่ฝั่งละ3ตัวและลิฟต์ขนส่งเฮลิคอปเตอร์ด้านท้ายเรือ2ตัวรวมทั้งหมดเป็น14ตัว
ระบบปล่อยเครื่องบินด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า12ตัวระบบช่วยนักบินลงจอดด้วยแสง2ตัวบนดาดฟ้าฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเรือมีแผงโซลาร์เซลล์บนดาดฟ้าสะพานเรือนะครับไว้ผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับเรือในกรณีที่ไม่สามารถใช้งานระบบไฟฟ้าผ่านเครื่องยนต์ได้ก็ต่อเมื่อตอนเตรียมยิงปืนใหญ่เวฟโมชั่นเนื่องจากต้องส่งพลังงานทั้งหมดของเครื่องยนต์ไปที่ปืนใหญ่นะครับสุดท้ายนี้เนื่องจากตัวเรือมีขนาดใหญ่จึงได้มีหน่วยรถดับเพลิงและหน่วยรถบริการประจำดาดฟ้าเรือเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการปฏิบัติภารกิจต่อมาน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังสนใจอยู่นะครับนั่นก็คืออาวุธบนเรือลำนี้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมเริ่มด้วยปืนใหญ่หลัก480มิลลิเมตรแฝด3ทั้งหมด8ป้อมรวมเป็น24กระบอกที่สามารถยิงได้ทั้งลูกกระสุนปืนใหญ่และลำแสงโพซิตรอนหรือเรียกว่าช็อคแคนนอนนะครับปืนลอง76มิลลิเมตรโอโตโมราล่าซูเปอร์ราพิดทั้งหมด6ป้อมมีไว้ในการต่อสู้ระยะประชิดหรือในกรณีที่ปืนใหญ่ไม่สามารถทำมุมยิงกดได้นะครับระบบป้องกันระยะประชิดฟาลังซีวิสมีทั้งหมด10แท่นมีไว้ป้องกันและทำลายอากาศยานหรือมิสไซล์ที่บินเข้ามาในระยะประชิดของเรือนะครับระบบป้องกันขีปนาวุธระยะประชิดซีแรมนะครับมีทั้งหมด4แท่นมีไว้เพื่อทำลายขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำและอากาศยานในระยะใกล้ระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยกลางริม162 ESSM มีทั้งหมด4แท่นนะครับมีไว้เพื่อปกป้องเรือจากอากาศยานและขีปนาวุธโจมตีต่อต้านเรือในระยะไกลระบบยิงขีปนาวุธแนวดิ่งมีทั้งหมด8แท่นนะครับผมแต่ละแท่นก็จะมีช่องปล่อยขีปนาวุธ20ช่องรวมเป็นทั้งหมด160ช่องซึ่งเป็นแท่นยิงอเนกประสงค์ที่สามารถปล่อยขีปนาวุธได้หลากหลายชนิดด้วยกันอันสุดท้ายนะครับปืนใหญ่ไฮเปอร์เวฟโมชั่นนะครับซึ่งเป็นรุ่นต้นแบบที่ออกแบบให้กระบอกปืนสามารถยกได้สูงสุด40องศาและตัวป้อมหมุนได้180องศาครับดูอาวุธบนตัวเรือไปแล้วตอนนี้มาดูในส่วนของเครื่องบินบ้างดีกว่าว่าบนเรือจะมีฝูงบินอะไรน่าสนใจบ้างนะครับบนเรือจะมีฝูงบินประจำเรืออยู่3หน่วยบินประจำเรือกลุ่มแรกคือฝูงบิน Cosmo Raptor เป็นเครื่องบินรบจู่โจมที่ดัดแปลงมาจากเครื่องบิน F-22 Raptor ที่สามารถใช้บนเรือและบนอวกาศได้หน่วยบินประจำเรือกลุ่มที่2คือฝูงบิน Cosmo Tomcat เป็นเครื่องบินรบป้องกันเรือที่ดัดแปลงมาจากเครื่องบิน F-14 Tomcat หน้าตาก็จะคล้ายๆกับในมาครอสอยู่เล็กน้อยนะครับหน่วยบินประจำเรือกลุ่มที่3คือฝูงบิน Vandeleur เป็นเครื่องบินรบพิเศษในการปฏิบัติหน่วยข่าวกองทางอากาศของเรือโดยมีเครื่องบิน E-12A Eagle Eye คอยเป็นหูเป็นตาให้เรือเอาละระยะเวลาที่ผ่านมาของเรือลำนี้ก็เคยแสดงสัญญานุภาพไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแอนิเมชันของตัวเรือเองหรือจะเป็นแอนิเมชันตัวอื่นที่นำเรือมารับบทบาทประกอบในฉากทั้งในอดีตและปัจจุบันนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเรือลำนี้เนี่ยได้มีพี่น้องเพิ่มเข้ามาอีก3ลำนะครับที่มาเสริมในแต่ละจุดประสงค์ที่แตกต่างออกไปอย่างเช่นเรืออาร์ทิมิสยานแอสโตเฟลและเรือแอตแลนติสนะครับถ้าอยากฟังเรื่องราวความเป็นมาของเรือพี่น้องทั้ง3เนี่ยจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและถ้าใครอยากเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกของกองทัพเรือ Big MCTH ก็สามารถเข้าร่วม Community Server Discord ได้นะครับในนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งคนไทยและต่างชาติที่เข้ามาร่วมพูดคุยหรือโชว์ผลงานสร้างสรรค์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็น Minecraft งานวาดงานสร้างเยอะแยะมากมายนะครับภายใน Discord นี้นะครับผมและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนที่ได้เลี้ยงโกโก้ผมผ่านระบบ YouTube Membership นะครับเพื่อให้ผมได้มีแรงทำช่องและผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ